สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชิราเดราเมชามาหน้าตาน่ารักชอบไว้ผมห่างม้ากิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยพูดจาไพเราะกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเรียนหนังสือเก่งเป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็งใครๆที่รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามาวันนี้อีกเช่นกันชามาได้ทำให้เพื่อนๆและคุณครูชมความคิดอัน